สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะในมีเมนูอาหารทานเล่นมาฝากค่ะนั่นก็คือเมนูกุ้งห่อใบเตยค่ะค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนการหมักกุ้งกันเลยนะคะก่อนที่เราจะเอาไปห่อใบเตยรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะคะที่เราโขลกเอาไว้น้ำมันหอยน้ำมันงาค่ะน้ำตาลทรายแล้วก็งาขาวคั่วค่ะก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะค่ะตอนนี้นะคะเราก็หมักกุ้งไว้จนได้เวลาแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาห่อใบเตยกันค่ะค่ะเราจะเริ่มจากเอาใบเตยนะคะมาพับเป็นกลวยแบบนี้ค่ะแล้วก็ใส่เนื้อกุ้งลงไปแล้วก็เอาด้านปลายแหลมนะคะสอดลงมาด้านล่างแบบนี้แล้วก็ดึงสองข้างให้ตึงค่ะพับด้านค่ะในด้านเดิมนะคะสอดเข้าไปในช่องหันกลับด้านค่ะดึงให้ตึงนะคะเสร็จแล้วก็ตัดค่ะแล้วก็เหลือด้านปลายเอาไว้นะคะเอาไว้จับเวลาทอดเสร็จแล้วนี่ค่ะก็ห่อไปเรื่อยๆนะคะค่ะหลังจากเราเอากุ้งนะคะไปห่อใบเตยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาทอดในน้ำมันกันนะคะค่ะตอนนี้นะคะมันก็เปลี่ยนสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะตักขึ้นพักไว้ให้เสด็จน้ำมันค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะค่ะเราก็ทอดตัวกุ้งห่อใบเตยเสร็จแล้วนะคะเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะจะทานคู่กับเป็นน้ำจิ้มไก่หรือว่าเป็นซอสมะเขือเทศซอสพริกก็ได้ค่ะเพื่อเพิ่มความอร่อยนะคะค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูกุ้งห่อใบเตยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากลองทำตามดูนะคะสามารถติดตามชมสูตรและวิธีการทำได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้เงินไปก่อนสวัสดีค่ะ